เราก็มีความอยากแพ้นิดนึงด้วยความกระแดะเราจะได้พูดคนอื่นได้นึกออกป่ะว่าแบบ แพ้ท้อง เฮ้ยฉันแพ้ฉันอยากกินอันนี้แบบ พวกที่แพ้มากจริงคือกินไม่ได้น้ำเปล่ายังกินไม่ได้เลย แต่การแพ้ท้องอ่ะเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้แอมไม่อยากอยู่คนนี้ด้วย โบราณเขาก็บอกว่ามีวิธีที่ทำให้สามีแบบแพ้ท้องแทนใช่ป่ะเคยได้ยินป่ะ นี่หรอไม่เคย Welcome to Mothership จักรวาลของตัวข้าวหมึกอะไรอยู่แค่ตรงแม่ลืมคิว ลืมคิวเกิดขึ้นได้ EP นี้เราก็จะพูดอยู่ EP นี้เราจะมาพูดถึงสิ่งที่คู่กับการท้อง ก็คือการแพ้ท้อง ทุกคนน่าจะต้องเคยเจอใช่ไหมแต่ว่า ถ้าใครที่ไม่แพ้ท้องก็คือโชคดีมาก โชคดี คือเป็นคนที่มีบุญมาก จักกี้อ่ะน้องสาวไม่แพ้เลย สองท้อง ทั้งสองท้องไม่มีอาการใดๆทั้งสิ้นปกติ ชี ทุกอ ดู ย่าง จอยเนอะชีดูชิล ใช่ชิลๆคือเขาบอกว่าจะรู้สึกแค่แบบง่วง นอนพัก สบายมากปูเป้ก็เหมือนกัน ดีจั ปู ง เป้แฟนของน้องชายก็เหมือนกัน ไม่แพ้ท้องไม่เป็นไรเลย ๆ ตัดไปที่แม่ ตัดมาที่แม่คือแพ้ทุกท้อง ท้องเราไม่เหมือนกันด้วยปะ รอบแรกคือแพ้มากแล้วนะ อันที่ 2 แพ้ยิ่งกว่า อันที่ 3 แพ้ที่สุด แล้วแพ้นานกว่า คือเรา ไม่ ไม่ แต่ รู้ มันก็ ว่า ไม่แต่มันก็ไม่เป็นอย่างนี้สำหรับทุกคนถูกป่ะบางคนเขาอาจจะแพ้คนแรกหนักแล้วคนที่สองก็แพ้เบาลงอะไรคือมันไม่เหมือนกัน มันไม่มี มันไม่ใช่ อะไรตาย เสมอไปอะไรอย่างงี้ใช่ปะ มันอยู่ที่ฮอร์โมนของแต่ละคนแล้วก็ เออ แต่ละท้องมันก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปไม่เท่ากันในแต่ละ แต่มันเกิดขึ้นจากอะไร คือแบบไม่รู้ว่า หรือว่าฮอร์โมนเลเวลมันต่ำลงเลยทำให้แพ้ขึ้นอย่างนี้หรอ บุญวาสนาที่ทำมาจาก4 ชาติก่อน ท้องแรกตอนดีแลนด์นะคือ รู้เลยว่าแบบทุกอย่างที่เกี่ยวกับน้ำหอม ดอกไม้ ครีมที่มีกลิ่นอะไรเนี่ยไม่ได้ floral เหรอ floral ใช่ไม่ได้เลยคือเหม็นมากคือแล้วเหม็นรู้สึกจะอ้วก แล้วก็เข้าใจว่า หรือเพราะว่ามันเป็นแบบเคมีมันเลยร่างกายเลยบอกว่าห้ามแบบมีกลิ่นเคมีอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็ไม่รู้อะแต่เหม็นอะเหม็นมากดอกไม้ก็คือเหม็นไปร้านไหนที่มีกลิ่นดอกไม้เข้าไม่ได้ แล้วเป็นเพื่อนกับโถส้วมไหมแม่ ไม่ทั้ง3ท้องไม่อ้วกแม้แต่ครั้งเดียว แต่แค่คลื่นไส้ คลื่นไส้แล้วมีอาการแบบทำไมถึงไม่อ้วกรู้สึกว่าถ้าได้อ้วกออกไปเนี่ย อาจจะโล่งใช่ไหม จะแบบมันผะอืดผะอมทั้งวันแทนไงแล้วก็สิ่งที่รำคาญมากเลยคือมันแปรปรวนอะแบบเดี๋ยวท้องเสียเดี๋ยวท้องผูกเดี๋ยวท้องอืดเดี๋ยวมีแก๊สเยอะรวนอย่างนี้ตลอดเวลาแล้วก็แบบเหวี่ยงมากทั้งผะอืดผะอมจะอ้วกก็จะอ้วกข้างล่างก็จะออกก็แบบคือแบบมันไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วจนกระทั่งคนขับรถก็บอกว่าคุณเดียอารมณ์แปรปรวนเหมือนกันนะชอบเสีย อันนี้คือตอนดีแลนด์ ไม่ทุก อัน ทุก เหรอ ท้อง แล้ว3 ท้องอ่ะแบบแพ้ท้องแตกต่างกันไหมจำ ค ไม่ น ได้ ที่สองไม่คนที่แต่ก็จะเริ่มไกล เริ่มไกลจากดีแลนด์เนี่ยไออาการแพ้ท้องนี่คือจะแบบอยากกินนู่นนี่นั่น ใช่ ปะ ใช่ คือช่วงแรกจะไม่อยากกินใดๆทั้งสิ้น แต่พอกินได้เนี่ยจะอยากกินแต่ของเผ็ดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จากผู้ชายเป็นผู้หญิงใช่ไหมก็จะมีอีกเรื่องก็คือว่าดีแลนด์เนี่ยอยากกินแต่ทุเรียน โอ้ เดมมี่อยากกินแต่มังคุดทุเรียนไม่เอาของดีแลนด์ก็อยากจะกินแต่อาหารญี่ปุ่น กินแบบปลาดิบกินอะไรอย่างเงี้ย นี่ชวนไปกินโอมาคาเสะตลอด ต เลย ลอดเวลา ตอนที่ นี่คือตอนดีแลนด์แล้วเสร็จของตอนเดมมี่รู้สึกว่าอยากจะกินแต่ไม่ของหวานก็แบบเนื้อสัตว์แต่ว่าตัวเองคือไม่ค่อยได้กิน ไม่ค่อยกินเนื้อสัตว์ ไม่ค่อยกินแล้ว ไม่ค่อยกิน แล้วก็อยากจะกินอะไรพวกเนี้ยแล้วก็จำไม่ได้ว่าท้องไหน อยากกินไวน์แดงมาก โอ้ อยากกินไวน์แดงกับช็อกโกแลตไม่รู้ทำไมคืออยากกินมากเล แล้ว ย ป อะ ก ไร ติเป็น เงี้ คน ย กินไวน์แดงปะไม่ แล้วก็มีอย่างหนึ่งที่ตลกมากคืออยากกินแต่หนังปลาแซลมอนทอด กรอบ เขาไม่กินเนื้อกินอะไร เฮ้ยหิวเลยอ่ะทำไงดีอ่ะ ชอบเป็นแบบคนที่ชอบกินหนัง ชอบ ไก่ กินหนังอะไรอย่างเงี้ยกรอบๆ แล้วคือ อะ แบบคือต้องกินให้ได้คือถึงขั้นแบบเฮ้ยเราไปตระเวนหาในซูเปอร์มาร์เก็ตที่ไหนก็ได้ที่ขายเนื้อปลาแซลมอนขอ ซื้อแต่หนัง ล็อตใหม่เข้ามาเมื่อไหร่อะคะช่วยเก็บไว้ให้ด้วยนะคะเขาก็จะแบบกิ้งจากร้านนี้กิ้งนี้จากร้านนี้แล้วก็ไป มีอยู่บ้านที่บ้านตอนนี้อยากกิน มันอร่อยกว่าที่แบบว่าทำในถุงๆอะไรอย่างเงี้ยนะคือเราก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรมันคือโซเดียมหรอหรือมันคืออะไรอะ คือเรา มันมีอะไร ติดอะไรใช่ไหม คอลลาเจนหรอ อะไรอย่างเงี้ยคอลลาเจนในหนังปลาเหรอคือ เราก็ไม่รู้แต่ว่าตะเวนซื้อเดี๋ยวให้ทำให้นะมี มีเอา มีพวกที่แพ้มากจริงคือกินไม่ได้น้ำเปล่ายังกินไม่ได้เลยของดีออนนี่คือแพ้ที่สุด น้ำเปล่าต้องเย็น ใช่ของคนสุดท้องเนี่ยคือแพ้4 เดือน แล้วเป็นท้องเดียวที่ 3 เดือนแรกน้ำหนักลดคือปกติเวลาคนท้อง3 เดือนแรกอาจจะเพิ่มแบบโล 2 โลหรือไม่ก็ไม่ขึ้นไอเนี่ยลดไป 2 โล เพราะว่ากินไม่ได้เลยจริงๆแล้วน้ำเปล่าเนี่ยกินไม่ได้จริงๆ คือถ้าจะกินเนี่ยคือจะต้องเอาน้ำไปแช่ให้เป็นน้ำแข็งในทั้งขวดนั้นอะเราก็ถึงเอาขวดนั้น รอละลาย
รอละลายแล้วค่อยๆกินจิบๆอย่างนั้น แล้ววันหนึงแค่ขวดเดียวเนี่ยคือ กินไม่หมด แย่เน กิ อะ ไม่ ต้อง หมด กินน้ำเยอะๆนะ ใช่ จริงๆแล้วไม่ กิน ดี ไม่ เล ได้ ย คือรู้สึกว่าแบบกินแล้วแบบเหม็นถึงขั้นแบบพอกินไม่ได้ปุ๊บร่างกายดีไฮเดรตใช่ป่ะจนท้องผูกแล้วแบบไม่ออกคือมันแห้งขนาดมันไม่มีน้ำเหลือในร่างกายแล้วอ่ะ จริงๆอันเนี้ยอันตราย ใช่ ที่หมอบอกอะถ้ากินไม่ได้ถึงขั้นว่าได้แต่น้ำก็ ต้อง ยังไม่ได้ ไปเข้าโรงพยาบาล ต้องไปหา ให้น้ำเกลือ อันนี้ก็เป็นช่วงแค่แบบไม่กี่เดือนแรกอะไรอย่างเงี้ยไม่แล้วสิ่งที่แบบข้องใจมากคือทำไมไม่มีใครคิดค้นยาแก้แพ้ท้องอ่ะ เพราะมันไม่มีอะไร มันไม่มีอะไรแก้ ช่วย ได้อะ เขาบอกต้องกินแครกเกอร์แห้ ใช่ ง คือตื่นมาปุ๊บ แต่ก็ อะ ไม่ ส่วนใหญ่เหมือนเขาถึงได้เรียกว่า morning sickness ใช่ป่ะ อืม มันก็คืออาการมันจะเยอะตอนเช้า แต่ไม่ทุกคน ๆเป็นทั้งวัน แล้วก็ไม่ เป็นทั้ง หาย วัน ด้วยไม่หาย คือทำยังไงก็ไม่หาย ไอ้ขนมปังกรอบเนี่ย ก็ เอา ไม่ช่วย ทุกแบรนด์เลย ไม่หาย อืม เนาะแต่มันจะเหมือนมียาที่ช่วยเรื่องนี้ได้บ้าง แต่อย่างของแอมตอนเป็นอะก็ถามคุณหมอบอกว่าถ้าทนได้ให้ทนก็คือไม่กินยาก็จะดีที่สุด แต่ว่านั่นแหละหมอบอกว่าให้ทน แล้วก็จากท้อง1ถึงท้อง3ก็รู้สึกว่าระยะเวลาการแพ้อะเหมือนมันยาวขึ้นเรื่อยๆ แต่ไม่รู้ว่าเพราะว่าอะไรแก่ แก่ ใช่ แต่ก็ยังกินหนังแซลมอนอยู่ปะ กินอยู่ แต่ไม่เข้าใจว่ามันหมายความว่าอะไรไงคือมันคือสิ่งที่แบบร่างกายขาดหรอ หรือมันคือสารที่แบบ ฮอร์โมนแพ้ท้องมันคือฮอร์โมนการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนในร่างกายอะหรือว่ามันเป็นอาการที่แบบอันนี้มีคนเคยเล่าให้ฟังบอกว่าก่อนหน้าที่จะท้องอะไม่ค่อยมีใครตามใจไงแต่พอท้องแล้วฉันจะเอาอะไรก็ได้ ฉันอยากกินมาม่าเจโอตอน5:30สามีก็ต้องขับรถพาไปอะไรอย่างเงี้ย ไม่แต่ที่ชัวร์ๆเวลาแพ้ท้องอ่ะแล้วอยากกินอะไรหรือหิวขึ้นมา มันต้องเดี๋ยวนั้น มัน ใช่ปะ ต้องได้กิน เพราะว่าคือเอา หงุดหงิด จริงเป็นคนโมโหหิวอยู่แล้วใช่ปะเฮ้เมื่อกี้เลยหน้าเมื่อกี้เลย แต่พอยิ่งตอนท้องอ่ะพอมันยิ่งอยากกินแล้วมันแบบถ้าไม่กินคือแบบใจจะขาดแบบจะตายจะเป็นจะตายอ่ะ แล้วสามีตามใจไหม ตามใจค่ะ อ่ะ แล้วไม่แพ้เลยเหรอ แพ้แต่ถือว่าน้อยมาก ทั้งหมดรู้สึกว่าแพ้อยู่แบบไม่เกิน3อาทิตย์อะ2 สวย อาทิ ดี ตย์เอง มากอ่ะ ใช่ คือตอนแรกอะสังเกตอาการตัวเองตลอดว่าแบบอุ๊ยจะแพ้หรือยังเราก็มีความอยากแพ้นิดนึงด้วยความกระแดะเราจะได้พูดคนอื่นได้นึกออกปะว่าแบบ แพ้ท้อง เฮ้ยฉันแพ้ฉันอยากกินอันนี้แบบเอ้ยใช่แบบนึกออกปะมีความแพ้ท้องแต่มันไม่แพ้สักทีอย่างเงี้ยแล้วจำได้ว่าวันนั้นอะมีวันหนึ่งอยากกินไข่พะโล้มาก ไข่พะโล้ที่ อยากกินไข่พะ พะ โล้ โล้โปะกินกับแกงกะหรี่โอ๊ย เพลงอะไรวะ ไม่เคยเล่นเหรอ อยากกินอะไรนะอยากกินไข่พะโล้โปะกินกับแกงกะหรี่โปะ อยากกินไข่พะโล้โป๊ะแกงเทโพบะหมี่โป๊ะ อยากกินไข่พะโล้หยุดโป๊ะอยู่นี้ แล้วมันมีร้านที่เราชอบกินมากคืออยู่ที่โรงแรม Emerald ก็คือบอกว่าเบนอยากกินไข่พะโล้อะไรหัวเราะอะไรวะพี่อย่างนี้มาร้องไห้ คือเป็นคนบ้า โอเคพอก่อน ไปซื้อมาแล้ว ตัดคำว่าไข่พะโล้ไปแล้ว จริงๆอย่าพูดคำว่าไข่พะโล้ เบนเอาไปสั่งมาก็สั่งมาเยอะมากๆ เพราะแบบอยากกินเยอะมาก เอาไป ๆ อ๋อ แล้วพอจะกินอ่ะ วันต่อมาคือซื้อมาก่อนแล้ววันต่อมาพอจะกินอ่ะ พออุ่นอ่ะ คือมันเหม็นมากเลย สุดท้ายเบนก็ต้องกินคนเดียว จริงเหรอ เนี่ย ไม่ คือ ได้ เขาต้องรีบอุ่น แล้วรีบกินให้เสร็จ เพราะเราแบบไม่ไหวเรานั่งแบบอยู่อย่างเงี้ย แล้วอ้วกไหม มันอ้วกแบบหย่อมๆอ่ะ เออ มันไม่ได้แบบเป็นแบบเหมือนเวลาแบบเราแฮงก์หรือเราแบบ อืม เมาขย้อน ขย้อน มันก็จะเป็นใช่ ไปไม่เป็นแล้วตอนนี้ คือแบบจะพูดมีเรื่องเล่าไปหมดเลยตอนนี้แบบหายเกลี้ยงเลยอ่ะ อ๋อพี่พ่อเขาบอกว่ามันจะมีการแบบเหม็นผัว ซึ่งอันก็บอกว่าไม่ฉันรักผัวฉันรักเบนไม่มีทางเหม็นหรอก สักพักวันหนึ่งอ่ะคือสงสารเบนนิดนึงไม่แบบ เหม็นปากมากเลยอ่ะแบบคืออย่างเงี้ยคุยกันห่างๆก็แบบเหม็นอ่ะเหม็นมากๆเลยอ่ะแล้วเบนอ่ะเขาน่าสงสารมากเขาก็แบบ แล้วเขาก็วิ่งเข้าไปห้องน้ำไปบ้วนปากทุกวันเลยบ้วนปากแปรงฟันอีกคือเขากลัวว่าแบบเขาเหม็น มันไม่ จริง กลิ่น หรือเปล่า ปากหรือเปล่า แล้วคือการมีกลิ่นปากมันเป็นอะไรที่แบบคนมันเซลฟ์คอนเชียสอยู่แล้วนึกออกปะคือเขาไม่เคยมีขนาดเนี้ยแล้วจนเราเป็นแบบเบนช่วงนี้อยู่เครียดปะเพราะว่าเวลาอยู่เครียดอะบางครั้งมันเครียดลงกระเพาะแล้วแบบมีกลิ่นปากอะไรเงี้ยเขาก็บอกก็ไม่นะ คือแล้วสงสารเขาก็พยายามไปแก้สักพักวันหนึ่งก็หายไปพอหายแพ้ท้องกินปากเขาก็หายไป เป็นไปได้ป่ะเพราะว่าเขาบอกว่าช่วงที่ท้องอ่ะจมูกของเราอ่ะจะเซนซิทีฟมากคือจะแบบได้กลิ่นทุกอย่างเหมือนหมา อันนี้คือเหม็นใช่ป่ะแต่ถ้าพูดถึงเรื่องอยากกินอะแปลกที่แบบไม่ค่อยกินของหวานเยอะขนาดนั้น เวลากินข้าวเสร็จอะก็ไม่ค่อยกินเค้ก
หลังจากท้องกินของหวานหนักมาก แล้วหนึ่งอย่างที่กินทุกวันนะ no fail นะ คือคุ เค้ ก ก กี้ คุ ลิ ก เดี กี้เดี ย ย กินคุกกี้คาราเมลทุกวันแล้วคือประเด็น แล้ว คื นี่ อ ก็ต้องมาอบให้ใช่ไหม พอนั่งอบให้แล้วคือประเด็นคือเดียเวลาส่งไปทีนึงก็จะมีส่งไปแบบประมาณ 10-15 ชิ้น ซึ่งคุกกี้ซอฟต์คุกกี้บางคนจะกินภายในแบบ 2 วันอย่างมาก แล้วหลังจากนั้นมันก็คือจะแบบแห้ง ก็15 ชิ้นก็ 15 วันไง ใช่ นี่เก็บไว้ 15 วัน กินตลอดการท้องเลย เพราะว่าแล้วติดหวานมากว่าทุกคืนต้องมีแบบคุกกี้ช็อกโกแลตขนมอะไรอย่างเงี้ยตลอดเวลาจนตอนเนี้ยยังติดอยู่เลย คุกกี้จะหมดแล้วนะ เดี๋ยวอบให้เดี๋ยวอบให้ ใครอีก5 ทุ่มอยากกินชีสเบอร์เกอร์ต้องเป็นชีสเบอร์เกอร์แมคโดนัลล์ด้วย เท่านั้น เท่านั้น แมคโดนัลด์เข้าได้นะคะ แมคโดนัลล์เขาได้เหมือนกันค่ะทุกวัน กินเดิมๆ 5 ทุ่ ไหมคะ ใช่แค่นั้นเลย ของไอก็มีเหมือนกันท้องดีออนนี่แหละ ตอนเช้าเลยตอนที่เริ่มกินได้ อยากกินอย่างเดียวอยากกินซิงเกิลเบอร์เกอร์ของ KFC อันนี้ ปกติอยู่ KFC เข้าได้ไหม เข้าได้ แก ค ใช้ นละ ได้ เดือน ค่ะ นะคะ เข้าได้คนละ EP นะคะ มีวันหนึ่งแวบเข้ามา ฉันไม่กินผลไม้ใช่ไหมอยู่เฉยมีวันหนึ่งฉันอยากกินมะม่วง อุ๊ย ไม่กินจ่ายเจ คือต้องเล่าแบ็คกราวด์ให้ฟังก่อน ไม่กิน ว่าแอร์ลินเป็นคนที่ไม่แตะผลไม้เลย และผัก ไม่ ด้วย กินผักก็ไม่กิน ผัก ผลไม้ กิ ก็ น ไม่ เอาอีกแล้วถ้า spread false ชอบ โน rumor ทั้งผักและผลไม้เธอไม่กินไม่ใช่หรอตั้งแต่ ฉัน ไหน ไม่ แต่ไร กิน แล้ ผ ว ลไม้ตอนนี้ฉันกินผักแล้วฉันโตแล้ว แต่ก็กินไง แต่ก่อนหน้าที่เธอจะโตเนี่ยเธอไม่กินผัก ไงใช่ไหม ไม่กินเป็น10 ปีแล้วผักเนี่ยส้มตำเป็นมะละกอแต่อย่าบอก เพราะว่าเป็นผลไม้ ผลไม้อย่าบอกเพราะเดี๋ยวแซบอยู่ แล้วก็พอถ้าได้ยินว่าแบบอยากกินมะม่วงคือหืม ใช่อยู่เฉยก็อยากกินมะม่วงแบบอย่างเงี้ย แต่ก็ไม่ได้กิน ทำใจไม่ได้ ใช่ อยากกินแบบน้ำปลาหวาน แต่พูดกับเบนบอกว่าอยากกินมะม่วงน้ำปลาหวานแล้วตอนพี่แอมพี่แอมท้องพี่แอมแพ้หนักใช่ไหม แพ้หนักมาก แล้วเรื่องเล่าก็จะตลกด้วยนะ ลุย MVP ฉันมาแล้ว เข้าใจมาตลอดว่าคนแพ้ท้องเหมือนในละครเว้ย ว่าแบบ อุ้ยฉันท้อง อ้วกทีเดียวแล้วจบ นึกว่าเป็นแบบนั้นมาตลอด เอ้า แต่ปรากฏว่าไม่ใช่คือแอมอะแพ้หนักมากจนแบบอ้วกอาเจียนตลอด อาเจียนบ่อยมาก แล้วก็เป็นเพื่อนกระโถส้วมอย่างที่หลายๆคนเป็น ก็นอนตรงนั้นเลยกอดกันไปเลย ก็แต่ยังออกไปทำงานอยู่ จริงๆ เสี่ยงมากเลยนะ กับทีมงานที่เขาจะแบบต้องมารับมือกับเราอะ ทำไม สมมติว่าแอมนั่งอยู่ตรงอยู่ตรง พุ่งเหรอ แอมมานั่งอยู่ แต่อันนี้เป็นรายการ สมมติแอมนั่งอยู่ตรงแอร์ใช่ป่ะ แล้วก็มีพิธีกรนั่งอยู่ตรงนี้ มีแขกรับเชิญอยู่ตรงกลางเนี้ย แล้วมันก็จะมีจังหวะที่แบบมันขึ้นมา จังหวะที่มันขึ้นมาแล้วมันเป็นจังหวะที่เราต้องพูดอะ อุ๊ยตาย เราก็จะต้องส่งสายตาไปหาคนที่คู่กับเราว่าแบบไปก่อนเลย เพราะว่าทางเนี้ยถ้าแบบ ถ้า พู พู ด ด ไม่ อ ได้ อกแน่ พูดคือพุ่ง ใช่ ก็เหมือนน้ำลายที่เรากลืนลงไปอยู่ตลอดอะมันจะไม่ใช่กลิ่นเดิมใช่ป่ะ มันจะเหม็นอะ เป็นน้ำลายตัวเองอย่างเงี้ยหรอ มันจะเหม็นน้ำลายตัวเองอะไออาการเหม็นน้ำลายตัวเองอะแอมเป็นจนถึงวันคลอดเลยนะ แล้วก็รู้เลยว่าพอคลอดเสร็จปุ๊บอะถึงจะหายไป แต่ว่าแอมมันจะเป็นเยอะตอนโพลเพลอะ ตอนนี้ผี ตอน5 โมงเย็น พ่ เลย อมาเลยน่ะมันเป็นเกี่ยวกับแบบจิตเราด้วยปอมไม่ ใช่ รู้อะเรา เกี่ยว เราไม่ชอบเวลาตอนนี้อยู่แล้วด้วย แล้วมันก็กลายเป็นว่าพอมันถึงเวลาเนี้ยทุกวันของเวลาเนี้ยเราจะแบบรู้สึกเป็นเยอะกว่าปกติอะซึ่งมันเป็นอะไรที่เหมือนเดียเลยว่ามันแก้ไม่ได้อะเราเคยมีความรู้สึกว่าแบบทำงานหนักแล้วก็พักให้เยอะแล้วก็หายใช่ป่ะแบบเล่นกีฬาเหนื่อยนอนตื่นมา ทำอะไรก็ไม่หาย แต่อันเนี้ยทำยังไงก็ไม่หาย ทำไมก็ เว้ย ไม่หาย ไม่หายจนแบบมีคนบอกว่าเนี่ยโบราณเขาก็บอกว่ามีวิธีที่ทำให้สามีแบบแพ้ท้องแทน อืม ใช่ป่ะ เคยได้ยินป่ะ นี่หรอ ไม่ ที่ เคย บอกว่าตอนกลางคืนอ่ะให้เดินข้ามสามี จริงเหรอ เดินข้ามเว้ย ฉันก็แบบมึง มาแล้ว ด้วยความทรมาน พูดเร็วแล้วพี่หน่องหลับอยู่แล้วแบบ ด้วยความทร โดน มา แท น น เนี่ย กู แล้วก็เตรียมว่าเขาสมมติเขานอนอยู่นี่ใช่ป่ะ แผนปฏิบัติการของฉันเริ่มขึ้นแล้ว เห็นบ้าบอกแล้ว แล้วด้วยความที่ท้องอยู่แล้ววะแล้วก็แบบข้ามนางเว้ยนางก็ไม่รู้ตัว แล้วก็ไปนอนด้วยความมุ่งมั่นว่าพรุ่งนี้ฉันจะหาย แล้วหายไหม ไม่หาย ไม่ โอ้ หาย ยตั้งใจฟังตั้งนาน ไม่หาย ไม่หายอยู่แล้วไหม แล้วพี่น้องรู้ป่ะว่าทำแบบนี้ ก็มาเล่าให้ฟัง พอมันไม่หายเราก็เล่าให้ฟังเพราะว่าถ้าหายก็คือเขาต้องเป็นคนแพ้แทนเรา แล้วพี่หน่ แล้ อ ว งว่าไง แอมก็ถามพี่หน่องเป็นไงบ้างบอกเลยก็ไม่เป็นไรเป็นเหมือนเดิม พี่หน่องเป็นอะไรบ้าง ค่ะ แต่ไอเรื่องผัวแพ้แทนอะหรือแพ้ด้วยอะมันมีจริงอันนั้นอะชัวร์ๆ มีอยู่ครั้งหนึ่งพี่แม็กก็ คือแบบเขาจะอยากอะไรแทนเราอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้ว่า อันนี้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามัน science มันคืออะไร อันนี้ไม่น่า อันนี้คืองง ไม่แต่มีตอนท้องดีแลนแพ้มากแล้วก็ตอนมีเช้าวันหนึ่งพี่แม็กตื่นมาแล้วก็แบบผะอืดผะอม แล้วนางก็เดินเข้าไปในห้องชาวเวอร์แล้วก็อ้วก
อ้วกหมดเลยแล้วบอกเฮ้ยพี่แมทแพ้ท้องเหรอมั้งเขาก็อ้วกออกมาแบบทุกสิ่งอย่างมี แฮงเปล่าพ่อ มึงบอกว่ามันแหง แล้วจมูกมันจะดีมากเลยนะอย่างของแอมอะปกติไอ้ข้าวที่เราหุงแล้วมันเพิ่งสุกอะมันจะหอมมากเลยใช่ป่ะ อันนี้คือเหม็นคือได้กลิ่นปุ๊บเราจะอ้วกทันทีแบบมีอาการทันทีเลยแล้วก็กระเป๋าหนังแพ เพราะมันจะ ง มี ๆ ก อะไร ลิ่น เงี้ย หนัง ต้องเอาไปเก็บไว้อีกห้องนึงเลยคือเห็นไม่ได้เห็นเราจะอ้วก อุ้ยแอร์เมสมาเก็บบ้านแอร์ได้นะ ขายไปแล้ว ขายแพงๆเนี่ยมาฝากไว้ได้นะ 3 เดือนแรกเป็นคล้ายๆดีก็คืออ้วกกินไม่ได้จนแบบหัวโตเลยอะผอมมากหุ่นดีที่สุดในชีวิตก็คือตอนท้องลดลงไป 4-5 โลเลย เหรอ ใช่แล้วพอหลังจากนั้นพอกินได้ก็กินใหญ่เลย แต่ว่ามันก็ยังดีที่กินได้เพราะไม่งั้นลูกก็คงแบบแย่เหมือนกันเนาะเพราะว่าถ้าแบบกินอะไรไม่ได้ สารอา เล หาร ย ไม่ได้ ก็อันตรายเหมือนกัน เขาถึงบอกไงว่าเวลาคนท้องเนี่ยเขาแบบห้ามกินนู่น ห้ามกินนี่เขาจะค่อยๆให้ระวังเรากินนู่นกินนี่ใช่ไหมแต่บางคนพอแพ้มากๆอ่ะหมอก็จะบอกว่ากิน กิน ไป ไป เล เลย ย กินได้ก็กินไปเลย เพราะว่านึกออก มัน ปะ ดีกว่าที่ลูก ดีกว่าที่จะ ขาดสารอาหาร ถูกต้อง ซูชิปลาดิบอะไรที่เคยชอบมากๆ ที่ต้องกินแบบแทบจะวันเว้นวันเลย อืม กินไม่ได้เลยแต่ต้องเปลี่ยนไปกินอย่างอื่น แล้วเธอกินอะไร ข้าวไข่เจียว กินได้แค่นั้นเลยใช่ไหม ก็คือไปแบบอะไรง่ายๆไปเล เศ ย ร้า จาก เพราะว่า ที่แบ ฉั บ นโชคดีมากฉันกินฉ่ำเลยอะตอน เออ ท้องท้องคินอะคือถือว่าดีมากๆใช่ป่ะแพ้นิดเดียวฉันเที่ยวฉันกินฉันแบบฉ่ำเวอร์เขาบอกว่าท้อง2เนี่ยระวังไว้เลย ไม่เป็นไร จะ ของดักกี้ท้อง2ก็ไม่เป็นไร หรอมันจะมาเอาคืนฉันหรือเปล่า แต่การแพ้ท้องอ่ะเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้แอมไม่อยากอยู่คนนี้ด้วย คือ มันทรมานมาก มัน ใช่ ท ไหม รมานมากเราไม่สามารถทำอะไรกับมันได้แล้วมันไม่หายอ่ะแล้วทุกคนจะแบบว่าแหมคนที่2ก็อาจจะไม่เท่าคนแรกหรอกมา แต่ไม่อยากเสี่ยง หนัก นะ ไปแล้วคนที่2ไม่เป็นหรอกแต่แบบไม่ แต่ของแม่เดียเนี่ยมีมาตั้ง3คนน่ะ อืม แต่ชีแพ้แบบเข้าโรงพยาบาลตอนท้องเดียเนี่ยคือกินไม่ได้แล้วอ้วกจนตาเหลือกคืออ้วกแบบตาเหลือกแล้วแบบ ขาดน้ำ ขาด อย่างเงี้ย น้ำแล้วก็เข้าโรงพยาบาลแล้วก็ให้น้ำเกลือ30 ขวด อ่า ฮะ อยู่โรงพยาบาลยาวๆกับ 30 ขวด จน เพราะว่า คลอด กินไม่ เลย ได้ ปะ ไม่เป็นช่วงแรกอย่างเดียว ได้กลับ แต่คือ ก่อน เป็นหนักแบบหนักมากๆ กินอะไรไม่ได้จริง ๆ แล้วแบบอ้วกจนตาเหลือก แล้ว ก็ แม่ นั่นแห ก็ ละ ยังมีอีก2 คนนะ แล้วก็ยังมีมาได้ 3 คน สุดยอดอะ มันเอา แต่คือแม่บอกแม่แพ้แบบ แล้ว พ้ แล้วทั้งดักกี้กับดำก็ แพ้เหมือนกัน แต่ว่าเขาบอกว่าแพ้ของเดียรู้สึกจะมากที่สุด มากที่สุด ใช่ แสบนะ เขาบอกว่าออกมานี่ดื้อสุดเลย แล้วเวลาท้องผู้หญิงกับท้องผู้ชายอ่ะความเชื่อส่วนใหญ่เขาชอบบอกว่าท้องเด็กผู้หญิงน่ะจะแพ้เยอะกว่าอะไรเป็นไหมของเดือน ตอนแรกก็เชื่อนะว่าใช่เป็นผู้หญิงเราแบบแพ้มากกว่าเพราะจากดีแลนมาเดมี่อ่ะคือเดมี่แพ้กว่า แต่ว่าพอมีดีออนเป็นผู้ชาย ก็หนักสุดยิ่งกว่าเดมี่ก็เลยคิดว่าแบบมันอาจจะไม่เกี่ยวแล้วอย่างเช่นแบบคือเขาบอกจะเป็นสิวขึ้นจะแบบอะไร whatever ที่แบบ ถ้าเป็นลูกสาว ใช่ไหมถ้าเป็นลูกสาว แม่จะโซมอะไรแบบนี้ใช่ อะไร ปะ อย่างเงี้ยแล้วก็ ไม่ จะสวย ฉันได้ยินมาทั้งคู่เลยบอกว่าท้องผู้หญิงจะโทรมเพราะว่าลูกผู้หญิงดึงความสวยไป แต่บางคนก็บอกว่าท้องผู้หญิงยิ่งสวยเพราะออร่า เนี่ยก็เลยไม่รู้ งงมาก แต่จะบอกว่าก็คือไม่ได้เพราะว่า ไม่ มัน matter ก็เป็นหมดอะ มันแล้วแต่ไม่เพราะว่าตั้งแต่บอกว่าอะไรนะลูกแบบดึงความสวยไปมันก็ไม่ใช่หรอก ไม่ใช่เรา เออ ฉันท้อง เพราะ ผู้ เรา ชาย ก็ยังสวยอยู่ ฉัน เพราะเราก็ยังสวย มาก อยู่ค่ะ เออ เฮ้ยมันมีความเชื่อแบบหลายอย่างมาเลยนะคือโบราณเขาก็บอกว่าแบบห้ามกินแบบเฉาก๊วยเพราะว่าเดี๋ยวลูกมาตัวดำหรือว่าให้กินผงไข่มุกลูกจะได้ออกมาผิวแบบผิว ผงไข่มุก จริงๆ มันหาได้เหรอเขากินกันเหรอ ตัวบางคนจริงเขาก็แบบมันจะมีแบบเป็นสกัด หรือให้กินน้ำมะพร้าว กินน้ำมะพร้าวจะได้เกลี้ยงๆ ตัวจะเกลี้ยงๆอะไรแบบเนี้ย อ๋อเหรอ ห้ามกินของเย็นเพราะลูกจะเย็นจะหนาวอะไรอย่างเงี้ย จริงเหรอ ไม่ค่ะไม่ต้องลูกค่ะกูก็หนาวค่ะ ไม่เอาว่ามันแล้วแต่มันก็ตรงมันเป็น 50-50อะเนาะมันก็คงตรงบางคนไม่ตรงบางคนไปเรื่อยๆอะ ไม่อย่างของแอมเนี้ยบ้านคนจีนเขาก็จะอยากต้มนู่นต้มนี่มาให้กินบำรุงนู่นนี่นั่นแต่คือแอมก็บอกไว้ก่อนตั้งแต่แรกเลยว่า เพราะว่าด้วยความที่แอมท้องมันมีภาวะมีพวกก้อนเนื้อพวกอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ป่ะก็เลยบอกเขาว่าเราขอเลือกแพทย์แผนปัจจุบัน ถ้าเราไปพูดว่าเราไม่ปุ๊บเดี๋ยวเขาน้อยใจเนาะเราไม่กินอะไรอย่าง ใช่ เงี้ยเนาะ ใช่แต่ว่าก็ผู้ใหญ่เขาก็เข้าใจว่าเราแบบอยากจะใช้ทางนี้อะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยเดี๋ยวว่าเป็นข้อที่คนเขาน่าจะมาฟัง EP เนี้ยว่าแบบมีข้อแนะนำอะไรไหม ไม่มีค่ะทำบุญทำบุญทำบุญ คือมันไม่ได้ช่วยหรอกแต่คือเราก็จะมีแค่น้ำขิงกินแบบ
แกล้งๆแบบกระแดะว่าต้องกินน้ำขิงแล้วใช่ยาดมเขียวๆคือมันก็บรรเทาในโมเมนต์ตอนเหมือนเรา แป๊บ ผะ เดียวอะ อืดผะอมนึกออกว่ามันก็อะไรอะมันก็มีอยู่แค่นั้นแหละแต่มันก็ทำให้มันหายไหมแอนรู้สึกว่าสำหรับแอนมันไม่มีอะไรเวิร์ก อีขนมปังแครกเกอร์อ่ะคือเอาวางไว้หัวเตียงเลยนะ แพ็กเกอร์กินไม่ได้มันแห้ง ตื่นมาแล้วแบบรีบกินเพื่อที่จะแบบว่าเขาบอกให้กินตอนตื่นทันทีแล้วมันจะหายใช่ปะ อ๋อ ไม่หาย แอร์ทำไม่ได้เพราะว่าเหมือนมีแต่คนก็แบบกินสิมึงต้องกินตอนเช้า ตอนนั้นเป็นโควิดด้วยจ้ะตอนท้องเป็นโควิดแล้วก็เป็นไข้หวัดใหญ่ไอหนักมากแล้วเจ็บคอแล้วคอแห้งหนักมากจะมาให้มากินยัดแครกเกอร์อีกตอนเช้าก็คือมันไม่ได้ก็เลยกลายเป็นแบบไม่เอาเลยไม่เอาอะไรแบบนั้นเลย แต่เท่าที่เขาบอกว่าทำไมถึงต้องกินแครกเกอร์เพราะว่าเหมือนมันเป็น ให้มีอะไรไปรองท้องใช่ไหม ใช่ เพราะว่าเขาบอกว่าถ้ายิ่งไม่กินอะไรเลยแล้วท้องว่าง อืม มันจะยิ่งผะอืดผะอมแล้วจะยิ่งแพ้อาการยิ่งหนักกว่าเดิม ซึ่งก็รู้สึกว่ามันก็จริงเหมือนกันนะ คืออย่างน้อยถ้าฝืนกินอะไรเข้าไปหน่อยอ่ะแล้วแครกเกอร์มันไม่ค่อยมีกลิ่น แต่มันก็จะได้แป๊บเดียวอ่ะ มันก็แบบเข้าไปช่วยบรรเทาแป๊บๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าให้มองในแง่ดีคือจะบอกว่าสำหรับคุณแม่ๆที่แพ้ท้องอยู่ คุณไม่ได้เป็นอยู่คนเดียวคือเป็นกันเยอะ ถึงแม้ว่าจะไม่มีอะไรที่แบบช่วยได้ แต่ถ้าให้คิดในแง่ดีก็คือเขาบอกว่า healthy ลูกเฮลตี้ เพราะว่าลูกที่อยู่ในท้องเนี่ย ถ้าเขาผลิต HCG คือฮอร์โมนที่เกี่ยวกับการเติบโตของเขาเนี่ย มันจะยิ่งทำให้เราแพ้ท้อง แต่ก็แปลว่าลูกแข็งแรงเขาถึงผลิตฮอร์โมนอันนั้นออกมา แม่ก็คือยอมแพ้ไปเลย เพราะมันไม่หายใช่เพราะว่ามันไม่หายแล้วก็นับวันรอว่าเมื่อไหร่จะหายเลยเพ เมื่ ราะ อไหร่ ว่า จะ มันไม่ คลอด หายกินเปรี้ยวๆกินน้ำผลไม้หรือว่ากินโค้กอ่ะกินน้ำที่มันมีโซดาอะไรแบบเนี้ยมันก็ช่วยได้ แต่ว่าไม่นานช่วยได้แป๊บๆอ่ะสักพักหนึ่งมันก็จะแบบโอเคมาแล้วเราก็โอเคก็คือต้องยอมแพ้ ทำใจและสวดมนต์ ทำใจ ค่ะ จริงๆ แล้วอ่ะพอพูดถึงเรื่องแพ้ท้องอ่ะทุกคนก็จะมีเจอร์นี่ของการแพ้ท้องที่ไม่เหมือนกัน เม้นไม่เหมือนกันกินได้ไม่เหมือนกัน หรืออะไรที่มันช่วยบรรเทาอาการแพ้ท้องก็ไม่เหมือนกันแล้ว แต่เหนืออื่นสิ่งใดอ่ะคือต้องห่วงสุขภาพตัวเองก่อน เพราะว่าถ้าเรารู้ว่าเรากินไม่ได้ เราดื่มน้ำไม่ได้ เราดีไฮเดรตมันจะมีผลกระทบต่อลูกเราก็ต้องไปโรงพยาบาลให้น้ำเกลือไปกินยาเสริมอะไรก็ตามเลยไอ้ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดอ่ะเราก็ต้องดูแลเฮลท์ตัวเอง เพราะเราเป็นบ้านให้เด็กอยู่ ใช่เราเป็นบ้านให้เด็กเราสร้างมนุษย์อยู่คือ ก็ต้องคอยดูอาการพวกนี้ไม่ใช่ว่าโอ้ฉันกินไม่ได้ไม่เป็นไรฉันไม่กินแล้วฉันนอนตายอยู่บ้านแบบไม่ไหวฉันไม่สู้อย่างเงี้ยไม่ได้คือก็ต้องคอยดูตัวเองไว้ด้วยก็เป็นกำลังใจให้นะสวดมนต์นะจ๊ะทุกคน สู้ๆนะจ๊ะ ไม่แต่กลัวว่าแบบเดี๋ยวมาพูดแล้วพอบอกว่าต้องยอมแพ้ไปไม่มีอะไรช่วยได้เดี๋ยวจะหมดกำลังใจ ก็อีกแป๊บเดียวค่ะแค่9 เดือน ใช่ป่ะแต่จริงๆมันก็แป๊บเดียวมันก็ผ่านไป จ แล้ว ริงๆมันก็ไม่ใช่9 เดือนเพราะส่วนใหญ่เขาก็จะบางคนก็จะเป็นตั้งแต่ประมาณช่วง2 เดือนใช่ แป๊บๆ ช่วงแบบเดือนครึ่ง ใช่ 2 เดือนไปก็ไม่ถึง9ค่ะแค่8 หรือคนที่แบบยังไม่ได้ท้องเลยแล้วแบบ อ่าก ลัวการท้องเพราะเดี๋ยวฉันจะแพ้ท้องก็คุณอาจจะไม่แพ้ก็ได้ อาจจะไม่ ค่ะ แพ้เลยก็ได้ ใช่ก็ไม่ต้องกลัว เป็นกำลังใจให้มาเป็นคุณแม่เหมือนกัน ด้วยความหลากหลายของแต่ละท้องนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครมีวิธีการใช่ไหมลองอันนี้มาแล้วหายแพ้ท้อง หรือว่ากินอะไรแปลกๆใหม่ๆ แล้วหายได้จริงๆอ่ะแนะนำกันเลย เพราะว่าคนที่กำลังจะตั้งท้องเนี่ยจะได้ลองไปทำตาม ใช่ บางทีวิธีโบราณที่เราอาจจะแบบมันไม่น่าจะถูกต้องคิดผิดอะไรเงี้ยมันอาจจะเหมาะกับแต่ละคนแต่ละคันก็ได้ เพราะฉะนั้นก็บอกเล่ากันมานะคะ จะได้เล่าต่อกันด้วย วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่อยู่กับพวกเราในรายการ Mothership ยานแม่ค่ะ มาเจอกันได้ EP หน้านะคะ ว่าเราจะไปลงยานที่ไหนลงยานที่ไหนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง Lydia สดอนดัดดีด้วยค่ะ เจอกัน EP หน้าค่ะ บาย